โอเคลำแต่ตัวนี้กระเท่าเลยชัก AL15 มั้งที่เป็นนุ่งกับวิดีโอกระหุ่นอันบ็อกซิ่งส่งมาจากน้ำมุขันวัชินมั้งDiamondback DB15 เห็นมั้งตัวนี้ก็กราบจีก็ลดจีแล้วเดี๋ยวมั้งให้กำแล้วก็ไปนะสินดีเนี่ยบางอาจิเป็กมาเฮียมั้งที่เป็นไก่บางจากของไอ้ตั้มไม่แต่อันไหนมาสินพดนี่มั้งนี่เองนี่เองเกี่ยมั้งอ่าอันไหนอะกราบนี่มั้งหน่วยอะหุยน้องเปียนไอ้เจ้าอ่ะหน่วมพะบักเป็กไหมตัวเก้มาตอมโบเบซ่าโอเคตัวเชียงหน่วมเลยละกิโลเมตรอาชีดันเกี่ยวกับทำในจีนเราเห็นไหมแต่ดังเตะต่อก้อยจีบางหน่วมอันนบนาเถียตัวนั้นแทรกยังหน่วมสมามาเรื่องไงมั้งนี่นะยิงไทยสวกไอ้แต่หอยสวกเราเดียโอเคตัวน่าไปยังเด้งให้แล้วมั้งไปยังเห็นบาดวากเกว้าวนัสเซลัวนกตัวไอ้หม้อเพ็กวางจีอันนวมนะ นวมเราตัวไม่ได้นาบังคังไง โอเคตัวน่ะตอบนะดีนะร้องนี่ของกับลายนี่มั้งสินกอบดีนี่ว้าว นี่เอง นัสเซลัวหนัวไม่เราง้อ I love it มังแต่เปล่าเลยหนัวไม่ข่าวของหล่นเลยแรงหนัวไม่ตัวตังเขาได้รถเจ้าได้$เปียกคัดเด็กตักเขาแรงค่ายเสียเขาเห็นมั้งตังคัดเจียงเปียกคัดเด็กตักมันมั้งไอ้เจ้ามั้งที่ตั้มไอ้รถนพกิโลนงบงำเราเสียเลยมั้งซุ่มไปขี้หมอกกันมั้งไอ้ยังหนัวไม่ขัดเลยมั้งรถเสียลิงหิเลยตรงนั้นตากนบน้ำมั้ง มีเดียสมทุนะเสร็จ หนัวไม่Level DB15 Diamondback ฮีไอเกียร์เกันก็เลยสมเป็น Diamondback ฮี DB15 ไอเกียร์และSmith and Wesson มั้ง Smith and Wesson MP Sport 3ก็เลยสมเห็นมั้งตัวแต่ฮีเลจะสกิและสอบงาของมันฮีเป็นจะสกิมั้งสอบงาของขี้ข่ายนะหอยกระสักตัวมาเห็นนะกระลวงกิมมาไหม Good